สวัสดีพวกเราชาว Tech Adopt ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้พี่ลักษ์จะมาคุยเรื่อง8วิธีที่ดีที่สุดหรือ8 best practice ในการจัดการเรื่อง password หรือนโยบาย password ใน Active Directory ให้มีความปลอดภัยสูงขึ้นให้มีความ strong มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเชื่อว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเราว่าช่วงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่ามันมีข่าวนะครับองค์กรต่างๆเนี่ยเจอเรื่องของการทำโซเชียลแฮกกิ้งเยอะมากนะครับเยอะมากขนาดองค์กรที่เป็นซอฟต์แวร์2-3 วันก่อนเห็นข่าวอยู่ว่าบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่นะครับเจอเรื่องของโซเชียลแฮกซึ่งก็โดนแรนซัมแวร์แหละนะครับก็ต้องบอกว่าแรนซัมแวร์เองเนี่ยก็เป็นภัยร้ายที่น่ากลัวซึ่งสาเหตุหนึ่งที่แรนซัมแวร์มันเจาะได้มันก็มาจากส่วนของพาสเวิร์ดนะครับมันอาจจะมาหลากหลายทางนะครับแต่ในฐานะที่เราเป็นคนที่ดูแล IT ให้กับองค์กรเราก็ต้องมองหาทุกๆปัจจัยใช่ไหมที่จะทำให้ระบบของเรามันมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นสตรองมากขึ้นเจาะยากมากขึ้นและหนึ่งในสเต็ปหนึ่งในการปฏิบัตินั้นก็คือเรื่อง password ผมถึงเอามาคุยให้ฟังแน่นอนว่าเหมาะกับคนที่เป็น IT องค์กรต่างๆที่ดูเรื่องความปลอดภัยรวมทั้งเหมาะกับพวกเราทุกคนนะจริงๆแล้วนะครับเพราะหลักการนี้มันเอาไปแอพพลายใช้โดยส่วนตัวหรือแอพพลายใช้เชิงองค์กรก็ทำได้นะครับดังนั้นพอพวกเราฟังคลิปนี้แล้วผมอยากจะให้เราช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนอื่นได้รู้นะครับว่าเราจะมีระเบียบวิธีการปฏิบัติยังไงที่ดีนะครับที่จะทำให้องค์กรเราเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเสี่ยงน้อยลงนะครับโอเคก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับก็อยากจะฝากพวกเราท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้ subscribe ช่อง Tech Adopt อยากจะให้พวกเราช่วยสนับสนุนช่อง Tech Adopt โดยการ subscribe ก่อนนะครับรวมทั้งกดกระดิ่งไปแจ้งเตือนเนาะจะมีคลิปเกี่ยวข้องกับ IT นะครับมาอธิบายความรู้ความเข้าใจด้านการระบบต่างๆ Windows Server Linux VMware นะครับ Proxmox หรืออื่นๆนะครับเยอะแยะมากมายตอนนี้เรามีคลิป600กว่าคลิปแล้วนะครับซึ่งก็วิธีการที่เรานำเสนอก็คือการทำ lab ให้ดูแล้วก็มีเรื่องทั่วไปนะครับที่เอามาฝากเผื่อได้เบาสมองกันบ้างนะครับซึ่งก็น่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเราหลังจากที่พวกเรานะครับ subscribe แล้วนะครับสามารถสนับสนุนช่อง Tech Adopt ด้วยการจอย membership นะครับโดย Tech Adopt เองเนี่ยนะครับเปิดโอกาสให้เพื่อนๆที่มีใจร่วมอุดมการณ์นะครับเข้ามาสนับสนุนช่องตรงนี้พี่เองก็จะได้มีพลังมีกำลังใจนะครับแล้วพวกเราก็เหมือนกับช่วยกันส่งเสริมสังคมเป็นการเรียนรู้นะครับตรงนี้นะครับการที่พี่มีอินคัมรายได้จากตรงนี้ก็ทำให้แน่นอนมีกำลังใจนะครับเอาพวกนี้มาพัฒนาช่องได้รวมทั้งเนื้อหาต่างๆนะครับเรามีเราแฟนมาแด้เดือนละ50 บาทสาวก Tech Adopt นะครับ150 บาทแล้วก็ VVIP ก็เหมือนกับพวกเราร่วมอุดมการณ์และที่สำคัญการให้ความรู้ผมว่ามันมีคุณูปการสำคัญนะครับก็ยังไงก็ฝากพวกเราตรงนี้ด้วยนะครับสามารถทำได้เลยแล้วก็ท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปต่างๆของช่อง Tech Adopt สามารถที่จะเข้ามา thanks ได้นะครับสามารถให้ thanks ได้นะครับปัจจุบันช่องสามารถที่จะรับการขอบคุณเป็น thanks ได้นะครับแล้วแต่ตามที่พวกเราต้องการเลยนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันนะครับหลายๆองค์กรนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเราอาจจะมองถึงเรื่อง firewall ใช่ไหมครับมองถึงเรื่อง anti virus มองถึงเรื่องการอัปเดต security อัปเดต patch ต่างๆอันนั้นก็เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้นะครับองค์กรของเรามันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับบางองค์กรนี่ให้ความสำคัญกับเรื่อง security ในองค์กรสูงมากนะครับแม้กระทั่งระบบปฏิบัติการอย่างเช่นใช้ Windows ในองค์กรเองเนี่ยนะครับบางองค์กรถ้ามี Windows 10 และ Windows 10 จะ end of support เขาจะไม่ใช้ Windows 10 แล้วเขาจะ move on ไปใช้ Windows 11นะครับแต่แน่นอนว่าการ move ไปสู่ Windows 11นะครับในส่วนที่มันเป็น Windows 10 เดิมนั้นก็จำเป็นจะต้องซื้อใหม่นะต้องเป็นซื้อใหม่นะครับซึ่งมันมีเรื่องของการต้องวางแผนงบประมาณพอสมควรเหมือนกันนะเพราะไม่ได้ถูกนะครับแต่ก็จำเป็นต้องใช้ในองค์กรต่างๆเขาก็ต้องมีการลงทุนเตรียมงบประมาณพวกนี้ไว้เหล่านั้นก็เป็นส่วนหนึ่งทีนี้เนี่ยเรามาคุยกันว่า
ส่วนที่มันจะเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนในตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะคนที่จัดการความปลอดภัยในองค์กรนะครับแน่นอนว่า user เองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการที่จะเข้าใจเรื่องความปลอดภัยหรือความเสี่ยงด้านไซเบอร์เหมือนพวกเราในฐานะเราเป็นคน IT เราเองก็ต้องเป็นคนวางแผนนโยบายหรือนำเสนอแผนให้กับคนที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นผู้บริหารนะครับแล้วผมก็เลยมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังว่าหลายๆองค์กรที่เข้าไปเจอนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำก็คือเรื่องของการเปลี่ยนรหัสผ่านใช่ไหมการเปลี่ยนรหัสผ่านต้องมีการเปลี่ยนรหัสผ่านกี่เดือนทุกกี่เดือนทุกกี่วันอย่างเงี้ยจะมีนะครับและหลายองค์กรนะครับมีอีกแค่เรื่องนึงที่ทำก็คือรหัสผ่านต้องไม่ต่ำกว่าหรืออะไรเงี้ยกี่ตัวอักษรอย่างเงี้ยมีนะครับและก็จำนวนองค์กรไม่น้อยที่ละเลยเรื่องพวกนี้ละหลวมนะครับซึ่งมันมีเหตุมีผลนะเดี๋ยวผมจะค่อยพรีวิวให้ฟังนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูว่า8วิธีที่ดีที่สุดหรือ best practice ตรงนี้ในการจัดการพาสเวิร์ดมีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นเลยฮะอันที่1นะครับหลายองค์กรมากที่เมื่อ user นะครับเขาใช้รหัสผ่านอยู่ณตอนนี้พอถึงรอบถัดไปที่ user จะเปลี่ยนรหัสผ่าน user สามารถคือ user เขาเองขี้เกียจคิดรหัสผ่านเข้าใจไหมเขาก็ใช้รหัสผ่านเดิมหมายความว่าไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับเปลี่ยนรหัสผ่านตอนนี้ได้แล้วอีก30วัน90วัน60วันก็เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ถ้าสมมุติคุณโดน social engineering hack password ซึ่ง user จะไม่รู้ตัวเองถูกไหม user จะไม่รู้ตัวเองว่า password ตัวเองเนี่ยคนอื่นก็ใช้ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือบางทีมันเกิดเคสที่คนอื่นอาจจะมาเห็น password เราuser บางคนเขียนไว้นะซึ่งแน่นอนว่าเราต้องไม่ให้เขียนรหัสผ่านปัญหาของการเขียนรหัสผ่านเพราะว่ารหัสผ่านจำยากดังนั้นองค์กรต่างๆก็ต้องไปปูพื้นตรงนี้ให้ user ของตัวเองเนี่ยนะครับไม่เขียนรหัสผ่านแปะไว้หน้าจอแปะโน่นนั่นนี่นะครับข้อนี้จะบอกว่าคุณจะต้องมีนโยบายของ Active Directory Domain Controller หรือคุณจะใช้ระบบ DAC ก็ได้ระบบอื่นที่ไม่ใช่ AD คุณก็ไปทำแบบนี้คือบังคับให้มีการเก็บ Password History นะครับใน Active Directory ทำได้นะครับว่าจะเก็บ Password เนี่ยกี่ครั้งกี่ History บังคับไปเลยสมมติในวันนี้เขาใช้ Password PSI ASW0RD XYZ นั่นโน่นนี่ที่เขาจำได้นะครับครั้งต่อไปเขาจะมาใช้รหัสผ่านเดิมหมดสิทธิ์ใช้งานไม่ได้เพราะระบบมันจะไปเช็คกับพาสเวิร์ดเก่าพอคุณเปลี่ยนรหัสผ่านทุกเดือน16เดือนผ่านไปคุณเปลี่ยนรหัสผ่านทุกเดือน6เดือนผ่านไปนะครับหรือ user อาจจะเปลี่ยนของตัวเองมากกว่า6ครั้งก็ได้แต่ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนจะถูกเก็บเรคคอร์ดถูกเก็บแล้วเมื่อไหร่ก็ตามจะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่จะต้องถูกกลับไปเช็คกับฐานข้อมูลเดิมก็คือ history ดังนั้นรหัสผ่านจะไม่ซ้ำเดิมมันช่วยลดความเสี่ยงที่จะทำให้ใครก็ตามมาแฮกก็ได้รหัสผ่านเดิมแล้วใช้ตลอดชาติอย่างเงี้ยนะครับคิดดูว่าถ้าเป็นรหัสผ่านของผู้บริหารสักท่านหนึ่งและไม่เคยเปลี่ยนเลยต่อให้เปลี่ยนก็ใช้รหัสผ่านเดิมอันนี้โคตรอันตรายนะครับดังนั้นข้อแรกจะต้องห้ามให้ user นี่ reuse password คุณจะต้องบังคับให้จะเปลี่ยนปุ๊บเช็คกับประวัติที่เคยถูกเปลี่ยนไปแล้วถ้าตรงเมื่อไหร่นะครับหรือมีส่วนที่ตรงนะครับห้ามให้ใช้นะครับจากที่เช็คใน Active Directory ข้อดีนะลักษณะการเช็คมันจะเช็ค 100% นะครับมันอาจจะไม่เท่าที่ผมเช็คนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องรีเช็คอีกทีนึงว่าอย่างเช่นมันมีส่วนที่ซ้ำบางส่วนได้หรือเปล่าหรือมันต้องให้เปลี่ยนใหม่ 100% แต่จากที่เคยทำก็คือมันก็มีส่วนที่เหมือนได้แต่ห้ามเหมือนกัน 100% ก็คือห้าม reuse ก็อาจจะมีส่วนต่างที่ต่างออกไปข้อ1สรุปก็คือห้ามเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วใช้รหัสผ่านเดิม
โดยการห้ามนี้คือระบบจะป้องกันไม่ให้เขาทำโดยเด็ดขาดต่อมาคือจะต้องมีการเซต minimum password age เวลา user เองเนี่ยเปลี่ยน password เปลี่ยนในตอนนี้นะครับจะต้องมีขั้นต่ำในนโยบายว่าเมื่อเปลี่ยนแล้วห้ามเปลี่ยนอีกเมื่อเปลี่ยนแล้วห้ามเปลี่ยนอีกอย่างน้อย1วันนะครับมันป้องกันได้นะครับมันป้องกันได้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามีการเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย user เองก็จะถูก password นั้นจะถูกเก็บใน password history ก็คือข้อแรกถูกไหมครับแต่สมมุติ user จะกลับมา reuse ใหม่หรือจะกลับมาเปลี่ยนมันอาจจะถูกเสี่ยงหรืออะไรต่างๆเขาจึงห้ามไม่ให้มีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะก็เลยกำหนดนะคุณเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับคุณล็อกอินนะครับ password คุณนะถ้าคุณจะเปลี่ยนมาให้มันจะข้ามวันไปก่อนมินิมัมนะข้ามวันไปก่อนนะครับข้ามวันไปก่อนนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการลักไก่กลับมาเปลี่ยนซึ่งแน่นอนว่าขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนนี้จะได้ผลนะข้อ2จะได้ผลคือคุณจะต้องทำการ enforce password history ด้วยถ้าคุณไม่ enforce password history ข้อนี้มันจะป้องกันได้แค่สมมติเขาเปลี่ยนตอนนี้เขาจะรออีกวันหนึ่ง2 วันแล้วเขาจะกลับมาเปลี่ยนเป็นรหัสผ่านเก่าเข้าใจไหมแต่ถ้าคุณบวกกับข้อที่1เขาจะกลับมาเปลี่ยนลักไก่เปลี่ยน password เดิมไม่ได้เพราะ password นั้นถูกเก็บไว้ใน history แล้วดังนั้นข้อ1กับข้อ2ต้องเปิดด้วยกันจะป้องกันได้ไม่งั้น user เองทำข้อ2แต่ข้อ1ไม่ enforce user ก็จะกลับมาใช้รหัสผ่านเดิมไม่มีประโยชน์คุณก็ต้องบังคับข้อ1ข้อ2ข้อ3ต้องทำการ config minimum password age โทษที maximum คุณต้องทำการ config maximum password age maximum ก็คือจะต้องให้ใช้ password นี้กี่วันอย่างเช่นคุณบอกว่าจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านทุก30 วันก็กำหนดเป็น30 วัน60 วันก็กำหนดเป็น60 วันพอเข้าใกล้นะครับมันจะทำการแจ้ง user ให้เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วมันจะแจ้งเตือนว่ารหัสผ่านเนี่ยมันใกล้จะหมดอายุก็คืออันนี้แหละ maximum age ก็คืออายุของรหัสผ่านที่เราเปลี่ยน30 วันมันจะสามารถกำหนดได้ว่าแจ้งเตือน user นะครับเวลา user เขาเปลี่ยนการนับวัน30 วันของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันเลยนะบางคนน่ะมันเปลี่ยนภายในแจ้งเตือนเลยบางคนมันเปลี่ยนจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายอย่างเงี้ย30 วันของแต่ละคนตอนแรกอาจจะเท่ากันแต่พอวันเวลาผ่านไปแต่ละคนก็จะแตกต่างกันนะครับดังนั้นคุณจะต้องกำหนดนะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นเรื่องของการที่เรามากำหนดคนที่ดูแลระบบ Active Directory กำหนดให้นะครับต่อมาก็คือข้อที่4แล้วนะครับก็คือ Fix Minimum Password Length นะ Minimum Password Length โดย default นั้นนะครับจะน่าจะถูก disable อยู่แต่ Windows Server เวอร์ชัน2022จะกำหนดนะครับว่า minimum password ที่เปลี่ยนคือตัว8 ตัวอักษรคือ8 ตัวอักษรนะครับ8 ตัวอักษรเขาบอกว่าเมื่อคุณทำการกำหนด minimum password length สิ่งที่คุณจะต้องทำด้วยก็คือกำหนดให้มีการตั้งค่า account logout ด้วย account logout ถ้าใครไม่เข้าใจหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มไปดูในคลิปก่อนหน้าเคยทำคลิปไปแล้วคอนเซปต์ก็คือคอนเซปต์ของ account logout คือเมื่อมีคนจะเจาะรหัสผ่านคุณมันจะถูกกำหนดว่าใช้ user ของผมนะใช้ user ของผมพัฒนันล็อกอินเข้าไปกรอกรหัสผ่านผิด3 ครั้ง user นี่จะล็อก user นี่จะล็อกเนี่ยเขาเรียกว่า lock out ล็อกไม่ให้ user account เนี่ยใช้งานซึ่งก็ตั้งเวลาได้อีกแหละว่ากี่นาทีล็อกกี่นาที
ถึงจะกลับมาใช้งานได้อีกนะครับสามารถกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับไอ้ตรงนี้คือเนื่องละรหัสผ่านเราจะต้องมีการกำหนดว่าจะต้องอย่างน้อยกี่ตัวอักษรนะครับทำไมถึงไม่บอกล่ะว่าควรจะกี่ตัวอักษรนะครับยิ่งตัวอักษรเยอะยิ่งดีแต่ก็อาจจะเป็นภาระของ user เนี่ยถ้าตัวอักษรเยอะสิ่งที่คุณจะต้องท้าทายนะครับเป็นความท้าทายแล้วกันไม่ใช่ท้าทายความท้าทายก็คืออย่าให้ทำยังไงไม่ให้เขาจดรหัสผ่านแปะไว้ที่หน้าจอนั่นโน่นนี่เพราะจะกลายเป็นไม่ปลอดภัยอีกแหละดังนั้นจะต้องให้ความรู้นะว่าพาสเวิร์ดขั้นต่ำของคุณเนี่ยกี่ตัวอักษรเนี่ยกี่ตัวเนี่ยคุณมีแพทเทิร์นในการให้ตั้งยังไงและถ้ามีแม้กระทั่ง user เองจำว่าพาสเวิร์ดไม่ได้มันล็อกต้องทำยังไงอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับข้อนี้สรุปก็คือว่ากำหนดความยาวของรหัสผ่านเห็นไหมกำหนดความยาวของรหัสผ่านและกำหนดด้วยว่าป้อนผิดกี่ครั้งป้อนผิดได้สูงสุดกี่ครั้งและถ้าเกินปุ๊บ user เราจะถูกล็อกพอมันล็อกแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรนะครับโดยมาก user ล็อกปุ๊บคุณจะล็อก inside in อะไรต่างๆมันจะทำไม่ได้ข้อ5คือไอ้8ตัวอักษรหรือกี่ตัวอักษรที่พูดถึงในข้อ4ก็ต้องทำการกำหนดให้เป็น complexity password policy นะครับถ้าไม่กำหนดมันก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8หรือเป็นตัวอักษรอย่างเดียวตัวเลขอย่างเดียวง่ายๆอันนี้หวานหมูแฮกเกอร์เลยนะครับแฮกเกอร์เองเขามี tool ในการปั่นที่สามารถเดาพาสเวิร์ดนะครับพาสเวิร์ดยิ่งตั้งง่ายยิ่งตัวอักษรน้อยยิ่งเดาง่ายแล้วทุกวันนี้ใช้คอมพิวเตอร์แฮกมี tool แฮกแป๊บเดียวแต่ถ้าเรามีตัวอักษรความยาวของพาสเวิร์ดเยอะแล้วก็กำหนดด้วยว่าถ้าพยายามเดาพาสเวิร์ดผิด3ครั้งล็อกเลยแฮกเกอร์ก็ทำอะไรไม่ได้ละเห็นไหมปลอดภัยขึ้นไหมแล้วก็ยิ่งบอกว่าเฮ้ยพาสเวิร์ดมันไม่ใช่1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ใช่พาสเวิร์ดมันอะไรก็ไม่รู้มันก็ทำให้พวกนี้มันทำงานยากละนะครับแล้วมาผสานกับการที่เราล็อกเอาท์ user ใช่ไหม policy นะครับยิ่งมันก็ยิ่งยากไปกันใหญ่เห็นไหมแค่นี้เองเนี่ยเรื่องการทำนโยบายรหัสผ่านเนี่ยมันทำให้เรามีองค์กรของเรามีความ strong พอสมควรนะครับอันนี้ก็คือ complexity requirement เนี่ยมันจะประกอบด้วยตัวเลขตัวอักษรอักขระพิเศษนะครับโอเคไหมครับตัวเลขตัวอักษรอักขระพิเศษตัวอักขระพิเศษชาร์ปแดดนั่นโน่นนี่ตัวยึกยือทั้งหลายทั้งปวงครับผสมกันมานะครับหรือคุณอาจจะใช้ tools ในการ generate password แล้วเข้ารหัสไปอีกทีหนึ่งแล้วนำมาใช้งานอันนั้นก็ย่อมได้นะครับยิ่ง password ยากก็ยิ่งดีแต่ยากมากเนี่ยก็ต้องนึกถึงนะครับว่าตอนคุณเข้าสู่ระบบของคุณแล้วคุณดันไม่สามารถสมมติคุณใช้วิธี copy รหัสผ่านอันยาวๆแล้วมาวางแล้วคุณเข้าได้แต่ถ้าสมมติคุณต้องไปคอนโซลมันแล้วคุณต้องกรอกอันนี้ระวังด้วยนะมันเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับจากปลอดภัยก็จะปลอดภัยจากทั้งคนอื่นและปลอดภัยจากตัวเราเข้าระบบไม่ได้นะครับอันนี้น่าเศร้านะโอเคต่อมาข้อ6ใน policy ของ Active Directory ควรจะทำการ disable reversible encryption ถ้าไม่ disable หมายความว่าถ้าไม่ disable reverse encryption หมายความว่ารหัสผ่านเนี่ยมันสามารถที่จะย้อนเกรดถอดรหัสได้นะครับปกติรหัสผ่านเนี่ยมันจะมีการเข้ารหัสแต่โดย default มันจะไม่ได้ถูกกำหนดให้ disable reversible encryption นะครับดังนั้นเนี่ยแฮกเกอร์สามารถที่จะ hacking โดยย้อนกลับได้นะหมายถึงถอดรหัสพาสเวิร์ดเราได้จากช่องโหว่ของสมมติ Active Directory มันมีช่องโหว่เกี่ยวกับรหัสผ่านอย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะทำการ revert หรือถอดรหัสกลับมาได้ดังนั้นเราก็ทำการ disable reversible ซะไม่ให้สามารถที่จะมา decrypt มา encrypt ได้ก็รหัสไปแล้วไม่สามารถ encrypt ได้นะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการตั้งค่านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะอธิบายพวกเราและแนะนำการปฏิบัตินะครับเดี๋ยวเราคอยติดตาม
นะครับคลิปนี้จะจบด้วยการอธิบายแบบนี้ก่อนนะต่อมาก็คือข้อ7เนี่ย deploy file against password policy ใน Active Directory เองเราจะต้องให้ความสำคัญและคนอย่างพวกเราที่กำหนดเรื่องความปลอดภัยในองค์กรนะครับหรือเป็น Security Committee ในองค์กรเนี่ยจะต้องมีการกำหนดอย่างชัดเจนว่าเรื่องความปลอดภัยของรหัสผ่านของ User ในองค์กรเราเนี่ยจะต้องมีแฟกเตอร์อะไรบ้างโอเคไหมครับจะต้องมีการกำหนดแล้วเสร็จปุ๊บมีการข้อ1ถึงข้อ6เมื่อสักครู่ที่พูดมานั่นน่ะเรามีการ define ไว้ก็คือกำหนดไว้พอกำหนดไว้เราก็นำมา deploy หรือ execute ลงมือสู่การปฏิบัติจะต้องมีการกำหนดเพื่อให้รู้ว่าจะต้องทำอะไรและก็นำสู่การปฏิบัติทำจริงใน Active Directory Policy ที่เกี่ยวข้องกับ Password Policy นะครับไม่งั้นก็ไม่มีความหมายข้อ8คุณจะต้องมีการมอนิเตอร์หรือ Audit นั่นแหละเรื่อง Password มันมีการ change Monitor นะครับองค์กรที่เขาให้ความสำคัญด้าน Security เนี่ยเขาจะมีการลงทุนซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มคือใน Microsoft Windows Server Active Directory จริงๆมันมีเรื่องของ Audit แล้ว Audit มันก็จะสามารถ track และเก็บล็อกได้นะครับเก็บล็อกได้เลยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเชิง summary แบบสวยงามหรือ warning หรือ alert แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้เลยนะครับแต่สาระสำคัญของหัวข้อที่8นี้คือในเมื่อคุณมีการเข้าใจแล้วว่าจะทำอย่างไรมีข้ออะไรบ้างที่จะต้องกำหนดเกี่ยวกับรหัสผ่านให้มัน strong ให้มันเป็นตาม best practice ที่ผมอธิบายเข้าใจแล้วก็นำสู่การปฏิบัติและข้อสุดท้ายก็คือคุณก็ต้อง monitoring นะครับยิ่งรหัสผ่านมันถูกเปลี่ยนเฮ้ยทำไมเกิดการเปลี่ยนแล้วเราเจอหลอกเราจะได้รู้เท่าทันว่ามันมีความเสี่ยงนะ user เนี้ยผิดปกตินะอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือมี warning log ที่มันส่งมาว่ามี user lock จาก user นี้เดี๋ยวอีกโผล่ไป user หนึ่งหรือโผล่ไป user หนึ่งหรือโผล่ไปอีก user หนึ่งหมายความว่ามีคนพยายามเดาสุ่มและมีคนอาจจะแฮกรหัสแฮกเข้ามาสู่ระบบเราได้และพยายามที่จะแฮก user อยู่เห็นไหมครับองค์ประกอบทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันทำให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ตระหนักมากยิ่งขึ้นแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราจัดการรหัสผ่านภายในองค์กรไม่ใช่มีแค่1 2 3ข้อนะจะต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆที่ผมพูดเมื่อสักครู่ถ้าทำได้ผมบอกได้เลยว่ามันจะทำให้องค์กรของเรานะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมีระเบียบปฏิบัติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อเกิดเหตุเนี่ยเราจะรู้เท่าทันนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ครบถูกไหมครับเนี่ย strong เพราะว่าสุดท้ายลงมือ deployment ไปใช้งานแล้วก็มีการ monitoring นั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาวิธีการมาฝากเป็น lab แนะนำนะครับก็ถ้าฟังแล้วได้คุณค่าได้ประโยชน์ได้ความรู้อยากให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วก็นะครับใครยังไม่ได้กด subscribe มีหลายหมื่นคนเลยไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ